วัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเคเจอีกแล้วนะคะในวิดีโอนี้นะคะเคเจจะมาสอนถักตัวกระเป๋าสะพายข้างตัวนี้นะคะซึ่งมันน่ารักมากๆเลยนะคะเหมาะสำหรับซัมเมอร์เลยนะคะก็คือสามารถสะพายไปทะเลนะคะหรือว่าเป็น everyday look ก็ได้เหมือนกันเลยนะคะขนาดของกระเป๋านะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่30เซนติเมตรนะคะส่วนความสูงจะอยู่ที่ประมาณ17เซนติเมตรนะคะอันนี้นะคะ KJ จะใช้เป็นการถักนะคะ2เส้นก็คือใช้เชือกล่ม2เส้นนะคะถักเข้าด้วยกันนะคะเพื่อที่จะเน้นโชว์ลวดลายของตัวกระเป๋านะคะแล้วก็เน้นให้กระเป๋ามันอยู่ทรงนะคะนี่ประมาณนี้นะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการถักกันเลยนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการถักนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะทำความเข้าใจนิดนึงนะคะเกี่ยวกับวิธีการเลือกใช้ไหมนะคะในวิดีโอนี้นะคะ KJ เลือกใช้เป็นเชือกล่มนะคะเพราะว่าตัวเชือกล่มนะคะค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะเวลาถักกระเป๋าจะอยู่ทรงไม่ย้วยแล้วก็เป็นทรงสวยนะคะ KJ ก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นเชือกล่มนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆสามารถใช้ไหมได้ทุกชนิดเลยนะคะขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะสามารถใช้เป็นเชือกฟอกหรือว่าไหมลาเฟียก็จะสวยมากๆเลยนะคะหรือว่าจะเป็นคอตตอนนม8พายก็ได้เหมือนกันแต่ตัวคอตตอนนม8พายนะคะมันจะมีความนิ่มนะคะตอนที่เราถักแล้วกระเป๋ามันก็จะไม่อยู่ทรงแบบนี้ คนที่ใช้ไหมแตกต่างจากของ KJ นะคะก็สามารถถักตามได้เหมือนกันเลยนะคะก็คือวิธีการถักของเรานะคะเราจะยึดขนาดเป็นหลักนะคะอันเนี้ยแพทเทิร์นนี้ไม่ได้ยากเลยนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการถักกันเลยนะคะค่ะสำหรับอุปกรณ์ในวิดีโอนี้นะคะ KJ จะใช้เป็นเชือกล่มนะคะขนาด2มิล KJ จะใช้2เส้นคู่ในการถักนะคะจำนวนน้ำหนักนะคะจะอยู่ที่400กรัมนะคะถามว่าทำไมใช้2เส้นคู่นะคะเพราะว่า KJ อยากให้งานมันนะคะโชว์ลายนี่นะคะถ้าใช้2เส้นคู่เนี่ยมันจะโชว์ลายขึ้นมาแบบสวยงามนะคะแต่ถ้าถามว่าใช้เส้นเดียวได้ไหมใช้ได้ค่ะแต่มันจะงานมันจะดูละเอียดแล้วก็ไม่ได้โชว์ลายแบบนี้แล้วก็เชือกล่มนะคะแบรนด์นี้นะคะ KJ แนะนำเลยนะคะเพราะว่าเขามีความนิ่มกว่าเชือกล่มแบรนด์อื่นๆที่ KJ เคยใช้นะคะก็ KJ ซื้อจากร้านเชียงใหม่พลาสติกนะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในออนไลน์มีหรือเปล่านะคะถ้ามีเดี๋ยว KJ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะแนะนำเลยนะคะแบรนด์นี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะถักง่ายถักลื่นนะคะ เพราะว่า KJ เคยใช้แบรนด์อื่นๆที่เขาใช้กันทั่วไปอะค่ะเขาจะมีความแข็งแล้วก็ถักแล้วก็ปวดมือมากๆเลยยิ่งถัก2เส้นคู่จะยิ่งปวดมือแต่แบรนด์เนี้ยถักง่ายใช่ค่ะมันอาจจะปวดมือนิดหน่อยแต่ว่าถักง่ายกว่าแบรนด์อื่นๆส่วนเข็มนะคะ KJ จะใช้เป็นเบอร์7/0นะคะหรือว่า4มิลนะคะเพราะว่าอย่างที่บอก KJ อยากได้ไหมอยากได้ตัวกระเป๋านะคะ ให้มันเป็นทรงแข็งนิดนึงนะคะก็จะใช้เป็นเข็มไซส์เล็กกว่าปกติถ้าถักเชือกร่ม2เส้นใช่ไหมคะก็จะใช้เป็น8/0หรือว่าไซส์ใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะแต่ว่า KJ จะใช้7/0นะคะแล้วก็จะมีเป็น Stitch Marker เข็มเก็บปลายไหมแล้วก็กรรไกรนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มต้นฐานกันก่อนเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะเราก็จะพัน slip knot จากนั้นนะคะถักโซ่ขึ้นไปนะคะทั้งหมด8โซ่ค่ะนะคะถ้าใครที่ใช้ไหมที่แตกต่างขนาดไซส์แตกต่างจากของ KJ นะคะก็8โซ่นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ ความยาวประมาณ5เซนติเมตรนะคะนี่ก็ถ้าใคร
ใช้ไหมที่ไซส์เล็กหรือว่าไซส์ใหญ่กว่าของ KJ นะคะก็ถักตามจำนวนโซ่นะคะให้ได้ความยาวประมาณ5เซนติเมตรต่อไปนะคะเรามาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะเราจะถักโซ่1นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x ลงไปตรงโซ่ที่2นับจากเข็มสำหรับมือใหม่ก็ให้ใช้ตัว Stitch Marker นะคะมาร์กหลักเลขไว้ทุกครั้งเลยนะคะจากนั้นก็ถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขนาดก็จะอยู่ที่ประมาณนี่นะคะประมาณนี้เลยต่อไปแถวที่2ขึ้นไปนะคะเราจะถักเหมือนกันก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นก็ถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยแบบนี้นะคะพอเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะในแถวที่3 4 5 6ขึ้นไปนะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานถัก x ลงไปในทุกๆหลักถักแบบนี้นะคะจนได้ความยาวของฐานที่เพื่อนๆต้องการนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าฐานของ KJ นะคะจะมีทั้งหมดกี่แถวนะคะแล้วก็ขนาดความยาวเท่าไหร่นะคะ ค่ะนี้ KJ นะคะก็ถักนะคะจำนวนฐานนะคะได้ทั้งหมด34แถวนะคะความยาวของฐานนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ30เซนติเมตรนะคะส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ7เซนติเมตรนะคะก็อันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆนะคะใช้ไหมที่ไซส์เล็กหรือว่าไซส์ใหญ่กว่าของ KJ นะคะก็ให้ยึดความยาวของของฐานเป็นหลักเลยนะคะก็คือถักนะคะจำนวนแถวขึ้นไปนะคะจนได้ความยาวของฐานนะคะก็คือความยาวจะอยู่ที่ประมาณ30เซนติเมตรนะคะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะถัก x นะคะวนรอบตัวฐานนะคะก็เริ่มต้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถัก x ลงไปตรงหลักตรงนี้นะคะจากนั้นใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักตรงนี้ไว้นะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะ แบบนี้นะคะเราจะถักนี่นะคะมาจนถึงนี่หลักก่อนสุดท้ายนะคะตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะอันนี้ KJ ก็ถักนะคะมาจนถึงนี่ตรงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะนี่ฝั่งนี้นะคะจะอยู่ที่ทั้งหมด33หลักนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะคะบางคนก็ใช้ไหมที่แตกต่างกันไปนะคะก็ถัก x นะคะลงในทุกๆหลักนะคะมาจนถึงนี่หลักสุดท้ายนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักฝั่งนี้นี่ถัก x ลงไป แบบนี้นะคะมาจนถึงฝั่งนี้เลยค่ะจากนั้นนะคะพอมาถึงฝั่งนี้เราก็ถักเหมือนกันเลยนะคะก็คือถัก x มาจนถึงนี่นะคะหลักตรงนี้นี่นะคะก็เวลาที่เราถักนะคะให้เก็บปลายไหมถักเก็บซ่อนปลายไหมไปด้วยเลยนะคะนี่
นี่แบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะพอเราถักนะคะมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเหมือนเดิมเลยค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ในแพทเทิร์นนี้นะคะเราจะถักเป็นวงกลมนะคะก็คือเป็นวงวนก้นไหนะคะก็คือเราจะไม่ถักซีเลื่อนห่วงนะคะเพราะว่าถ้าถักซีเลื่อนห่วงอะค่ะมันจะมีรอยต่อที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ KJ ก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีการถักวนก้นหอยขึ้นไปนะคะนี่อันนี้ขนาดนะคะหลังจากที่เสร็จแล้วนะคะเกี่ยวกับฐานนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ31เซนติเมตรนะคะส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ8เซนติเมตรนะคะนี่เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะในส่วนของตัวกระเป๋านะคะค่ะต่อไปนะคะในส่วนของตัวกระเป๋านะคะเราจะใช้เป็นการถักเอ่อก็คือจะถัก F ด้านหลังนะคะเราจะปกติเราก็จะแทง F แบบนี้ใช่ไหมคะก็คือเราจะเอาตัวนี้ออกก่อนก็คือเราจะถัก F ปกติแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือวิธีการถักแบบปกตินะคะแต่ทีเนี้ยเราจะถักแบบด้านหลังนะคะก็คือเป็นการเกี่ยวด้านหลังก็คือเริ่มต้นนะคะพันเข็มค่ะแทงจากด้านหลังนะคะแบบนี้เราก็แทงทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้เกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านนี่แบบนี้นะคะแล้วให้เพื่อนๆมาร์กตรงนี้ไว้เหมือนเดิมเลยนะคะก็ KJ จะนับแถวนี้นะคะเป็นแถวที่1แล้วก็ F ที่เราเริ่มต้นตรงนี้เป็นแถวที่2นะคะจากนั้นเราก็จะถักเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือพันแบบนี้นะคะแทงลงไปจากด้านหลังนะคะเราจะแทงจากด้านหลังแทงกลับแบบนี้นี่นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านเกี่ยวไหมลอดผ่านนี่พันเข็มแทงจากด้านหลังของหลักแล้วก็แทงอีกฝั่งหนึ่งเกี่ยวไหมลอดผ่านนี่นะคะนี่เราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะมาจนถึงนี่ตรงหลักตรงนี้นะคะนี่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะใน KJ นะคะก็ถักมาจนถึงนี่จุดที่เราได้เริ่มต้นตรงนี้นะคะนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอย่างที่ KJ บอกนะคะว่า KJ จะนับแถวนี้นะคะเป็นแถวแรกแล้วก็อันนี้จะเป็นแถวที่2นะคะนี่ต่อไปนะคะแถวที่3ขึ้นไปนะคะก็คือเราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือถักวนก้นหอยขึ้นไปนะคะก็วิธีการถักก็เหมือนเดิมเลยนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถัก
แบบนี้นะคะนี่แล้วก็ตัวมาร์กตรงนี้นะคะให้เก็บไว้นะคะอย่าเอาออกนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของแถวนะคะมันง่ายนะคะในการที่จะนับแถวขึ้นไปว่าแถวไหนเพราะว่าการถักก้นหอยอะค่ะบางครั้งอะถ้าเราไม่มาร์กเราก็จะไม่รู้ว่าแถวไหนคือเป็นแถวแรกคือจุดเริ่มต้นนะคะก็ให้เก็บตัวมาร์กตัวนี้ไว้นะคะ จากนั้นเราก็ถักไปเหมือนเดิมเลยนี่นะคะเราจะถักวนขึ้นไปนะคะส่วนมือใหม่จะสงสัยว่าเราไม่มาร์กหลักเลขของแถวเหรอคะคือวิธีการถักก้นหอยอะค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องมาร์กหลักแรกนะคะก็คือให้มาร์กจุดที่เราเริ่มต้นไว้พอเวลาเรากลับมานับมันจะได้ง่ายนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะถักวนขึ้นไปจนได้ความสูงที่เพื่อนๆต้องการนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะอันนี้ KJ ก็ถักนะคะได้ประมาณ9แถวแล้วนะคะนับจากแถวแรกก็1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะความสูงจะอยู่ที่ประมาณ12เซนติเมตรนะคะจากนั้น อันนี้ก็คือสำคัญมากเลยนะคะก็คือสมมุติว่าเพื่อนๆจะถัก12แถวให้เพื่อนๆนะคะหยุดในแถวที่11ก่อนนะคะแล้วก็มาดูวิธีการถักในแถวสุดท้ายนะคะเพราะว่า KJ อะอยากได้สักประมาณ10แถวนะคะเพราะว่า10แถวเนี่ยมันจะได้ความสูงที่ KJ ต้องการพอดี KJ ก็จะหยุดในแถวที่9นะคะแล้วเราจะถักวิธีที่แตกต่างไปนิดหนึ่งนะคะในแถวสุดท้ายก็ในส่วนตรงนี้นะคะแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะโอเคค่ะอย่างแรกนะคะหลังจากที่เพื่อนๆนะคะถักจนได้จำนวนแถวที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะให้สังเกตนะคะอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นแถวแรกใช่ไหมคะให้เพื่อนๆนะคะพับกระเป๋าแบบนี้ให้มันแบนแบบนี้นะคะ นี่เราจะได้กึ่งกลางสองข้างของกระเป๋านะคะ จากนั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มแถวสุดท้ายนะคะให้เพื่อนๆมาสังเกตตรงนี้นี่ตรงนี้นะคะถ้าเราถักต่อไปเรื่อยๆนะคะพอเราจบงานอะฝั่งนี้มันจะสูงอยู่มันจะไม่สวยใช่ไหมคะก็ให้เพื่อนๆนะคะเราจะทำให้แถวมันเท่ากันนะคะโดยการนี่นะคะให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะคะแล้วก็แทงจากด้านหลังแบบนี้เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดเลยก็คือเป็นการถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะนี่ถามว่าทำไมไม่มาถักซีเลื่อนห่วงตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้เพราะว่าเวลาเราสะพายกระเป๋าใช่ไหมคะมันจะเห็นรอยต่อนิดหนึ่งตรงนี้นะคะ KJ ก็เลยแนะนำว่าให้เป็นการถักซีเลื่อนห่วงในช่วงด้านข้างของกระเป๋าจะดีกว่ามันจะไม่เห็นรอยเชื่อมต่อของชิ้นงานนะคะจากนั้นในแถวสุดท้ายนะคะของ KJ ก็คือแถวที่10นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถักโซ่ขึ้นไป3โซ่ค่ะใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงโซ่ที่3ไว้นะคะ จากนั้นเราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ
นี่นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะอันนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะนี่ในหลักสุดท้ายเราก็จะถักลงไปแบบนี้นะคะนี่นะคะหลังจากนั้นเราก็จะตัดปลายไหมได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเพื่อเป็นการเก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะนี่นะคะวิธีการนะคะก็คือให้เพื่อนๆสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นโซ่3ตรงนี้จะเป็น F แรกนะคะก็ให้เราแทงลงไปตรง F แรกแบบนี้นะคะให้เอา Stitch Marker ออกหลังจากนั้นให้เพื่อนๆแทงลงไปกลับลงไปในหลักสุดท้ายตรงนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆแทงลงไปตรงกลางตรงโซ่3เห็นไหมคะอันนี้มันก็จะมาแทนเป็นอีก1หลักตรงโซ่3ตรงนี้งานมันก็จะดูเรียบร้อยนะคะมันจะมีความสูงฝั่งนี้นิดนึงนะคะนี่แต่ว่าเราสามารถดึงให้กระเป๋ามันขึ้นมาเท่าๆกันเพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นอยู่นี่นี่นะคะ หลังจากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะความสูงของกระเป๋านะคะก็จะอยู่ที่ประมาณนี่นะคะ10 17เซนครึ่งนะคะส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ30เซนติเมตรนะคะประมาณนี้ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาถักในส่วนของตัวสายกันนะคะอันนี้สายก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าอยากได้สายแบบไหนนะคะจะเป็นถักติดกับตัวกระเป๋าเลยก็ได้นะคะแต่ KJ จะใช้เป็นสายแบบกระดูกงูนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆเหลือปลายไหมไว้นิดนึงนะคะเผื่อที่จะเย็บสายกับตัวกระเป๋าเข้าด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆพัน slip knot จากนั้นถักโซ่ขึ้นไป2โซ่ค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ถัก x ลงไปตรงโซ่แรกตรงนี้นะคะแบบนี้จากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตว่าจะมี2ไหม2เส้นแบบนี้นะคะ1 2ให้เพื่อนๆแทงลงไปตรงเส้นที่2ตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่าน1แบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน2จากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตว่าจะมี2เส้นตรงนี้ให้แทงทั้ง2เส้นเลยค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน2เกี่ยวไหมลอดผ่าน2เหมือนเดิมเลยค่ะนี่แบบนี้เกี่ยวไหมลอดผ่าน2เกี่ยวไหมลอดผ่าน2แบบนี้นะคะอันนี้ KJ ลืมบอกว่า KJ ใช้เส้นเดียวนะคะถ้าใครใช้2เส้นก็ได้เหมือนกันเลยเราก็ถักแบบนี้นะคะจนได้ความยาวของสายที่เราต้องการนะคะนี่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะนี้ KJ ก็ถักนะคะจนครบทั้ง2เส้นแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในตอนสุดท้ายอะค่ะตอนที่เพื่อนๆน่ะได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะก็ให้ถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมส่วนตัดไหมนะคะก็คือให้เหลือปลายไว้นิดนึงนะคะเผื่อเย็บกับตัวกระเป๋านะคะความยาวของสายนะคะจะอยู่ที่ประมาณ ความยาวของสายนะคะจะอยู่ที่ประมาณ74เซนติเมตรนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าอยากได้สายยาวประมาณไหนนะคะถ้าทำเป็นสายสั้นนะคะแบบถืออะค่ะก็สวยเหมือนกันเราจะมาเย็บตัวสายเข้าด้วยกันกับตัวกระเป๋านะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะพับกลางกระเป๋าแบบนี้นี่นะคะนี่แล้วก็ให้เพื่อนๆหาจุดกึ่งกลางนะคะ วิธีการหาจุดกึ่งกลางของ KJ นะคะ KJ จะใช้วิธีการวัดจะเอาฝั่งนิ้วนะคะนี่เอามาวางแบบนี้แล้วได้กี่นิ้วทั้งหมด12นิ้วใช่ไหมคะนี่เราก็จะมาร์กในส่วนของนี่ช่วง6นิ้วก็ประมาณนี้นะคะก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กไว้แบบนี้นี่ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะมาร์กช่วงนะคะนี่ว่าอยากได้อ่าแคบหรือกว้างประมาณไหนนะคะก็ลองกะดูนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เสร็จแล้วนะคะนี่มันก็จะเป็นช่วงประมาณนี้นะคะนี่ก็ให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กว่าอยากได้แคบกว้างประมาณไหนนะคะก็ลองมาร์กเอาดูนี่ประมาณนี้นี่นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะเย็บสายก็คือเอาสายไว้ข้างในแบบนี้ KJ จะเอาลงมาประมาณนี่นะคะ4แถวก็คืออันนี้2แถว2แถวแล้วก็ทาบแบบนี้แล้วก็เย็บติดนะคะทั้ง2ฝั่งเลยนะคะเวลาเย็บติดก็ให้เช็คสายอย่าให้สายมันพลิกนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่เสร็จหมดแล้วนะคะค่ะนี้หลังจากที่ KJ นะคะถักนี่นะคะเย็บตัวสายเข้าด้วยกันนะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนี่นะคะนี่อันนี้ก็คือด้านในของตัวกระเป๋านะคะนี่ก็ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะหรือว่าจะสั่งซื้อก็ได้ก็คือเป็นกระเป๋าถุงผ้านะคะใส่ไว้ข้างในนะคะเวลาเพื่อนๆใส่ของเนี่ยของมันจะได้ไม่หล่นนะคะหรือว่าจะใช้เป็นกระดุมแม่เหล็กนะคะติดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเลยนะคะแต่ว่า KJ ไม่ได้สั่งตัวกระดุมแม่เหล็กมานะคะแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะเย็บตัวกระเป๋าหูรูดตัวถุงผ้าหูรูดนะคะก็เลยไม่ได้มีในคลิปวิดีโอนี้นะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะเพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อหรือว่าสามารถเย็บนะคะใส่เข้าไปมันจะสวยมากๆเลยนะคะถ้าเราใส่ตัวถุงผ้าหูรูดเข้าไปด้านในของกระเป๋านะคะนี่อันนี้ก็คือทั้งหมดของวิดีโอนะคะ ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ KJ ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ KJ ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะแล้วก็หากใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยว KJ จะมารีบมาตอบให้นะคะยังไงแล้วนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะ KJ ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะคะยังไงแล้วสวัสดีค่ะ